สวัสดีครับเคยเห็นกันไหมครับเวลาที่เห็นแผงสายอากาศใหญ่ๆที่มีสายอากาศหลายๆต้นมาเรียงต่อกันแล้วเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะเขาทำไปทำไมกันนะวันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้เรื่องของการสแต็กสายอากาศซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์ทางวิศวกรรมที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเอาของมาบวกกันเฉยๆเยอะเลยครับบวก 3 dB ตัวเลขนี้แหละครับคือเหมือนกับเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยนะมันคือคำสัญญาที่บอกว่าเฮ้ย แค่เราเอาสายอากาศมาเพิ่มเป็น2เท่าจาก1ต้นเป็น2ต้นเนี่ยกำลังส่งของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเหมือนกันโอ้โหฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับง่ายๆเลยแต่คำถามก็คือแล้วในความเป็นจริงล่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าการเพิ่มสายอากาศเป็น2เท่ามันให้กำลังเพิ่มขึ้น2เท่าเป๊ะๆเลยจริงเหรอจะบอกว่าคำตอบมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิครับเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดครับ โอเคครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบลึกซึ้งนะเราจะมาไล่ดูกันไปทีละส่วนเลยเริ่มจากพลังของการสแต็กมันคืออะไรแล้วไปดูโลกความจริงที่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นจากนั้นมาดูกันว่ามันมีดีมากกว่าเรื่องอัตราขยายยังไงไปดูเคสสุดโหดอย่างการสื่อสารสะท้อนดวงจันทร์แล้วปิดท้ายกันด้วยเรื่องของศิลปะในการออกแบบทั้งระบบครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยสัญญาณที่แรงขึ้นพลังของการสแต็กเรามาดูแนวคิดพื้นฐานกันก่อนเลยว่าไอเดียเบื้องหลังของการรวมพลังสายอากาศเนี่ยมันคืออะไรกันแน่โอเคการสแต็กสายอากาศเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือการเอาสายอากาศ2ต้นขึ้นไปมาทำงานร่วมกันเป็นทีมเดียวกันเลยเป้าหมายหลักๆเลยนะคือการเพิ่มเกณฑ์หรืออัตราขยายนั่นแหละครับแต่วิธีการของมันไม่ใช่แค่การเพิ่มพลังนะครับ แต่มันคือการบีบรูปแบบการกระจายขึ้นให้มันแคบลงให้มันแหลมขึ้นลองนึกภาพตามนะครับแทนที่เราจะตะโกนแบบเสียงกระจายไปทั่วเราเหมือนเอาโทโขงมาใช้เพื่อบังคับให้เสียงของเรามันพุ่งตรงไปในทิศทางเดียวที่เราต้องการนั่นแหละครับหลักการเดียวกันเลยทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่สร้างสายอากาศต้นเดียวให้มันใหญ่ๆยาวๆไปเลยล่ะจะได้จบๆไปตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญคือถ้าเราอยากได้เกณฑ์เพิ่ม3 dB เท่ากันเนี่ยถ้าใช้สายอากาศต้นเดียวเราต้องทำให้บูมมันยาวขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยโอ้โหมันทั้งหนักทั้งยาวจัดการยากมากครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะสแต็กสายอากาศ2ต้นแทนเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันมากในขณะที่โครงสร้างโดยรวมมันจัดการง่ายกว่ากันเยอะเลยนี่แหละครับคือเหตุผลทางวิศวกรรมที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีนี้กันหัวใจของมันก็คือเรากำลังพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่า effective aperture หรือถ้าจะแปลแบบบ้านๆก็คือพื้นที่รับสัญญาณให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับนึกภาพเหมือนเรามีถังน้ำฝนละกันสายอากาศ1ต้นก็คือถัง1ใบถ้าเราอยากเก็บน้ำฝนให้ได้เยอะขึ้นเราก็เอาถังหลายๆใบมาวางเรียงกันถูกไหมครับการสแต็กสายอากาศก็เหมือนกันเลยคือการเอาถังรับคลื่นหลายๆใบมาวางเรียงกันให้ได้พื้นที่รวมที่ใหญ่ที่สุดโดยที่ถังแต่ละใบมันต้องไม่บังกันเองด้วยนะโอเคนั่นคือโลกในอุดมคติครับแต่ในส่วนที่2นี้เราจะมาลงสู่โลกแห่งความจริงกันบ้างซึ่งมันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่เอา1 บวก 1เป็น2ครับเรามาดูกันว่าพอทฤษฎีสวยหรูมาเจอกับโลกความเป็นจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเห็นกราฟนี้ไหมครับนี่แหละคือความจริงที่เกิดขึ้นในทางทฤษฎีเนี่ยเราคาดหวังว่าจะได้เกณฑ์เพิ่มขึ้นมาเต็มๆเลยคือบวก 3 dB แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มันมักจะอยู่แค่ประมาณ 2.5 ถึง 2.9 dB เท่านั้นเองอ้าวแล้วไอ้ที่หายไป 0.1 ถึง 0.5 dB เนี่ยมันหายไปไหนล่ะคำตอบก็คือมันมีตัวแปรในโลกจริงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะเลยครับอย่างแรกเลยคือ mutual coupling คือพอสายอากาศมันอยู่ใกล้กันเกินไปมันก็เริ่มกวนกันเองแล้วครับแล้วก็มีการสูญเสียในระบบคือพลังงานมันหายไประหว่างทางในพวกสายสัญญาณตัวแบ่งสัญญาณยังไม่พอนะครับยังมี grating lobes หรือพูดง่ายคือพลังงานมันดันรั่วออกไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการและสุดท้ายคือรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนในตำราปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องซับซ้อนขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจเลยก็คือการสแต็กสายอากาศมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาสายอากาศ2ต้นมาต่อกันจบไม่ใช่แค่นั้นครับแต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยจากเดิมที่เรามองแค่การปรับปรุงสายอากาศ1ชิ้นตอนนี้เราต้องมองภาพใหญ่ขึ้นคือการออกแบบระบบทั้งระบบเลยครับไปกันต่อในส่วนที่3ครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันจะสนุกขึ้นไปอีกเพราะประโยชน์ของการสแต็กเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องเกณฑ์หรืออัตราขยายนะครับพลังที่แท้จริงของมัน
คือความสามารถในการควบคุมหรือปั้นรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นได้ตามที่เราต้องการต่างหากดูตารางนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเลยครับมันคือทางเลือกเชิงกลยุทธ์เลยนะถ้าเราสแต็กสายอากาศในแนวตั้งคือเอามาซ้อนกันบนล่างผลก็คือลำคลื่นในแนวตั้งมันจะแบนลงอันนี้จะเหมาะมากกับการสื่อสารระยะไกลบนพื้นโลกเพราะมันเหมือนเรากดสัญญาณให้เรียบไปกับขอบฟ้าเลยแต่ถ้าเราสแต็กในแนวนอนคือวางเรียงกันซ้ายขวาลำคลื่นในแนวนอนมันก็จะแคบลงอันนี้จะเก่งเรื่องการตัดสัญญาณรบกวนจากด้านข้างหรือว่าใช้ในงานที่ต้องเล็งเป้าแม่นๆอย่างการติดตามดาวเทียมครับเห็นไหมครับว่าเลือกสแต็กคนละแบบก็ได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันเลยเอาล่ะครับ ทีนี้เราจะไปดูเคสที่เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบขั้นสุดยอดของทฤษฎีทั้งหมดนี้กัน นั่นก็คือการสื่อสารแบบ EME หรือ Moon Bounce คือการยิงสัญญาณไปสะท้อนดวงจันทร์กลับมายังโลก โอ้โห แค่คิดก็ยากแล้วใช่ไหมครับ ในสนามนี้แหละครับที่ทุกๆการตัดสินใจทางวิศวกรรม ทุกๆดีเทลเล็กๆน้อยๆมันจะถูกทดสอบจนถึงขีดสุดของมันเลย เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการออกแบบก็คือระยะห่างระหว่างสายอากาศแต่ละต้นนี่แหละครับมันคือการเทรดออฟหรือการได้อย่างเสียอย่างเลยนะดูในตารางนะครับถ้าเราวางมันชิดกันเกินไปที่เรียกว่า understacking เกณฑ์อาจจะดรอปลงมาหน่อยแต่ข้อดีคือพวกสัญญาณรบกวนจากด้านข้างมันจะต่ำมากซึ่งนี่แหละครับที่เหมาะกับงาน EME ที่ต้องการสัญญาณรบกวนต่ำที่สุดแต่ในทางกลับกันถ้าเราวางมันห่างกันเกินไปหรือ overstacking เราจะได้เกณฑ์สูงสุดเลยครับแต่ก็ต้องแลกมากับพลังงานที่รั่วออกไปด้านข้างเยอะขึ้นอันนี้ก็จะเหมาะกับงานที่เน้นส่งกำลังออกไปให้แรงที่สุดส่วนตรงกลางๆก็จะเป็นสูตรที่ให้ประสิทธิภาพแบบสมดุลครับอีกหนึ่งปัญหาคลาสสิกเลยนะเวลาเราเอาสายอากาศ50โอห์ม2ต้นมาต่อขนานกันค่าความต้านทานหรือ impedance รวมมันจะเหลือแค่25โอห์มครับซึ่งมันไม่แมทช์กับสายนำสัญญาณ50โอห์มของเราแล้วเกิดปัญหาเลยทีนี้เราจะแก้ยังไงวิธีแก้ที่ฉลาดมากๆเลยก็คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า Q section ครับหลักการก็คือเขาจะเอาสาย75โอห์มมาตัดให้มีความยาวเท่ากับ1/4ของความยาวคลื่นพอดีเป๊ะแล้วเอาไปคั่นไว้ก่อนที่จะรวมสัญญาณเจ้าสาย75โอห์มท่อนสั้นๆนี่แหละครับที่จะทำหน้าที่เหมือนหม้อแปลงค่า impedance จาก25ให้กลับไปใกล้เคียง50โอห์มได้โอ้โหเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่สุดยอดมากและคำพูดนี้ผมว่ามันสรุปหัวใจของการออกแบบระบบสำหรับ EME ได้ดีที่สุดเลยครับคือปรัชญาในการออกแบบมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะจากเดิมที่เป้าหมายของเราคือทำยังไงให้สัญญาณที่พุ่งไปข้างหน้ามันแรงที่สุดมันกลับกลายเป็นทำยังไงให้สัญญาณรบกวนที่มาจากพื้นดินเนี่ยมันน้อยที่สุดทำไมล่ะก็เพราะว่าสัญญาณที่เราพยายามจะรับมันเบามากครับเบาซะจนเสียงรบกวนจากพื้นโลกเนี่ยดังกว่าอีกเพราะฉะนั้นการลด noise เลยสำคัญกว่าการเพิ่มเกณฑ์ซะอีกครับและแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับส่วนที่ว่าด้วยศิลปะของวิศวกรในการออกแบบระบบตรงนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการสแต็กสายอากาศมันคือการสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพการใช้งานจริงและเป้าหมายมันเป็นงานศิลปะจริงๆครับเพราะว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่เรื่องไฟฟ้าหรือคลื่นวิทยุนะครับมันยังมีความท้าทายอื่นๆในโลกความเป็นจริงอีกเพียบเลยอย่างเรื่องง่ายๆที่เราอาจจะลืมนึกไปความแข็งแรงของโครงสร้างแผงสายอากาศใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยต้องเจอกับแรงลมมหาศาลเลยนะครับหรืออีกเรื่องที่ลึกไปกว่านั้นอีกคือ thermal dephasing แค่แดดส่องสายสัญญาณ2เส้นไม่เท่ากันเนี่ยความร้อนที่ต่างกันมันทำให้ความยาวทางไฟฟ้าของสายเปลี่ยนไปได้เลยนะแล้วมันก็ทำให้ประสิทธิภาพของทั้งระบบรวมไปหมดเลยเห็นไหมครับว่ามันละเอียดอ่อนขนาดไหนนี่ยังไม่รวมพวกระบบสวิตช์ที่ซับซ้อนต่างๆอีกนะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือระบบ Array ที่ดีมันไม่ได้เกิดจากการทำส่วนใดส่วนหนึ่งให้ดีที่สุดแต่มันเกิดจากการออกแบบภาพรวมทั้งหมดที่มองทั้งเรื่องของโครงสร้างเรื่องของไฟฟ้าและเรื่องของการใช้งานจริงเป็นเรื่องเดียวกันทุกๆการตัดสินใจไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนตั้งแต่ระยะห่างของสายอากาศไปจนถึงเทปพันสายไฟที่เลือกใช้ทุกอย่างมันส่งผลกระทบต่อกันและกันและส่งผลต่อประสิทธิภาพสุดท้ายของทั้งระบบเลยครับสุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันเล่นๆครับว่าในโลกของการออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ยตกลงแล้วอะไรมันสำคัญกว่ากันครับระหว่างการที่เราพยายามเค้นประสิทธิภาพของตัวแปรตัวเดียวให้มันสุดยอดที่สุดหรือว่าการที่เราพยายามหาจุดสมดุลที่ลงตัวที่สุดระหว่างทุกๆองค์ประกอบซึ่งนี่แหละครับไม่ใช่แค่หัวใจของการสแต็กสายอากาศเท่านั้นนะแต่มันอาจจะเป็นหัวใจของงานวิศวกรรมในทุกๆแขนงเลยก็ว่าได้ครับ